ในสมัยหนึ่งสมัยที่คนไทยยังใช้วัวควายไถนาอยู่ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ห่างไกลความเจริญพอสมควรหมู่บ้านนี้ตั้งอยู่เขตติดต่อระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาซึ่งในสมัยนั้นโจรผู้ร้ายชุกชุมเหมือนหนูที่อยู่ในเมืองกรุงสมัยนี้เลยครับดังนั้นความเป็นอยู่ของชาวบ้านในสมัยนั้นจึงอยู่กันแบบระแวงระวังตัวอยู่ตลอดเวลาในหมู่บ้านของพวกเขาตอนนี้มีโจรโพกหน้า3 คนออกอาละวาดปล้นจี้ชาวบ้านอยู่เป็นระยะถ้าเผลอเมื่อไหร่วัวควายพืชผลพืชไร่ก็ต้องมีอันตรธานหายไปอย่างไร้ให้ร่องรอยโทนเป็นชายหนุ่มที่อยู่คนเดียวยังไม่มีครอบครัวพ่อกับแม่ก็ตายไปตั้งแต่เขายังเล็กเขามียายเป็นคนเลี้ยงจนย่างเข้า17-18 ปียายก็มาจากเขาไปอีกดังนั้นชีวิตนี้เขาจึงต้องอยู่คนเดียวเขามีควายอยู่ตัวหนึ่งเป็นควายตัวผู้เขาโง้งสวยงามเลยทีเดียวไอ้ควายตัวนี้อยู่กับโทนมา 3-4 ปีแล้วมันเป็นลูกกำพร้าเหมือนกันกับโทนเพราะตอนที่แม่ของมันคลอดมันออกมาแม่ของมันก็ตายไปหลังจากคลอดมันออกมาแล้ว3 วันโทนจึงพยายามเลี้ยงไอ้ควายตัวนี้ทุกวิถีทางหานมเอาน้ำข้าวเอาหญ้าอ่อนเลี้ยงดูปูเสื่อมันสารพัดกว่ามันจะรอดและโตขึ้นมาได้เพราะตอนแม่มันตายมันยังไม่หย่านมเลยโทนตั้งชื่อให้มันว่าไอ้ดำคุ้นเคยกับโทนดังเหมือนว่าโทนเป็นพ่อของมันเลยก็ว่าได้และโทนก็รักเจ้าดำมากเพราะถ้าไม่มีมันตอนทำไร่ทำสวนคงลำบากอย่างแน่นอนในหมู่บ้านของโทนตอนนี้มีโจรมีขโมยเข้ามาปล้นมาขโมยของชาวบ้านกันถี่มากเพราะชาวบ้านหลายรายที่สิ้นเนื้อประดาตัวไปเพราะไอ้พวกโจรใจบาปที่เข้ามาปล้นจี้เอาทรัพย์สินเงินทองรวมทั้งวัวควายที่ชาวบ้านมีดังนั้นโทนจึงต้องระวังตัวมากเป็นพิเศษเขาเอาไอ้ดำมาผูกไว้ใต้กระท่อมของเขาจะได้ใกล้หูใกล้ตาเพราะสมบัติชิ้นเดียวที่มีค่าของโทนก็คือไอ้ดำนั่นเองในกลางดึกของคืนหนึ่งขณะที่โทนนอนหลับสนิทอยู่จู่ๆที่หัวของเขาก็มีอะไรเย็นๆมาจ่อเข้าเบาๆโทนสะดุ้งตื่นลุกนั่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วเมื่อสติสัมปชัญญะของเขามาครบหายจากอาการงัวเงียเพราะเพิ่งตื่นนอนเขาถึงได้รู้ว่ารอบตัวเขามีบุรุษผู้มาเยือนใช้ผ้าปิดหน้าปิดตาจนมองไม่รู้ว่าเป็นใครหนึ่งในพวกมัน3 คนก็พูดขึ้นว่าข้าขอควายแกนะพวกเราจะเอาไปเลี้ยงต่อให้เองโทนเหมือนจะขัดขืนแต่สิ่งที่จ่อหัวของโทนอยู่คือปืนสั้นพวกมันสายหน้าไปมาแล้วพูดขึ้นว่าถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ก็อยู่เฉยๆแล้วมันก็เงื้อมมือที่ถือปืนขึ้นฟาดท้ายปืนสั้นเข้าขมับของโทนอย่างแรงโทนหงายหลังลงไปนอนอยู่กับที่สติสัมปชัญญะดับวูบมืดสนิทลงไปทันทีพอรุ่งเช้าโทนค่อยๆรู้สึกตัวรู้สึกปวดแป๊บๆที่ขมับข้างซ้ายเขานอนนิ่งคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอคิดถึงเจ้าดำได้โทนก็รีบลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็วแม้ว่าจะเจ็บที่ขมับซ้ายอย่างแรงแต่เขาก็ฝืนความเจ็บนั้นเดินโซเซลงบันไดบ้านเพื่อไปหาเจ้าดำเมื่อลงจากเรือนมาสายตาของเขาก็มองดูคอกที่อยู่ใต้ถุนบ้าน
มันว่างเปล่าไร้วี่แววของเจ้าดำมันหายไปแล้วพวกมันเอาเจ้าดำไปแล้วเจ้าโทนคุกเข่าลงร้องไห้เสียงดังแบบไม่อายฟ้าอายดินหรืออายใครๆที่เดินผ่านไปมาหน้าบ้านเลยชาวบ้านเข้ามาสอบถามโทนว่าเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นทำไมมานั่งร้องไห้คร่ำครวญแบบนี้โทนเล่าเรื่องทั้งหมดให้ชาวบ้านฟังทั้งน้ำตาเมื่อชาวบ้าน2-3 คนที่เข้ามาไถ่ถามโทนรู้เรื่องก็พากันทอดถอนใจยาวและมองหน้ากันสงสารโทนและคิดถึงเหตุการณ์ในวันข้างหน้าว่าคนในหมู่บ้านอีกกี่คนที่จะต้องเจอเรื่องร้ายแบบโทนนี้เข้าอีกวันนี้ทั้งวันโทนนั่งเศร้าอยู่นอกชานบ้านหลังเล็กของเขาไม่กินข้าวไม่ทำอะไรเพราะเขาคิดถึงเจ้าดำป่านนี้ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างไรนาที่ไถคลาดค้างไว้ก็ยังไม่เสร็จต่อจากนี้ไปใครจะช่วยทำสวนทำนาในเมื่อไม่มีควายมาไถมาคลาดนาให้โทนนั่งคิดเหม่อลอยถึงชีวิตที่น่าอดสูของตนจนดึกดื่นแล้วเขาก็เผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลียเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนเช้าตรู่อีกวันหัวใจที่ห่อเหี่ยวของเขาก็พองโตขึ้นมาจ้องมองสิ่งที่อยู่หน้าบันไดบ้านไอ้ดำเขาตะโกนเรียกชื่อของมันออกไปไอ้ดำจริงด้วยแกรอดมาได้ยังไงเขารีบวิ่งลงบันไดไปหาไอ้ดำเข้าสวมกอดคอของมันด้วยความรักใคร่เป็นห่วงเขาสำรวจร่างกายของเจ้าดำว่ามันมีที่ไหนที่บาดเจ็บหรือเปล่าแต่ตลอดทั้งร่างกายของมันหาได้มีร่องรอยความเจ็บหรือบาดแผลใดๆไม่โทนรู้สึกกระปี้กระเป๋าขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเขารีบไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็พาไอ้ดำออกไปหากินหญ้ากินน้ำบ่ายๆเราจะไถนาต่อไอ้ดำเหลือไม่เยอะแล้วเขาพูดกับเจ้าดำพร้อมกับเอามือลูบหัวมันเบาๆข้านึกว่าจะไม่ได้เจอแกอีกแล้วไอ้เพื่อนยากเขาพูดพร้อมกับเอาตัวพิงข้างลำตัวของเจ้าดำอย่างรักสนิท2 วันนาไร่ของเขาก็ไถคลาดไว้เสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะลงต้นกล้าเพาะปลูกได้ตามขั้นตอนของการทำนาในคืนที่3เจ้าดำไม่ยอมเข้าคอกมันยืนอยู่หน้าบันไดบ้านไม่ไปไหนเหมือนว่ามันจะนอนอยู่ตรงนี้เพราะตรงหน้าบันไดมันสามารถมองเห็นโทนได้อย่างถนัดเหมือนมันจะจ้องมองเขาตลอดตั้งแต่ตอนหัวค่ำแล้วรุ่งเช้าของอีกวันโทนเอาเจ้าดำออกไปกินหญ้าบริเวณหลังบ้านหลังเล็กของเขาและเดินมาทำงานตัดไม้ตัดฟืนอยู่หน้าบ้านจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงร้องเอะอะโวยวายของชาวบ้านหลายคนดังมาทางบ้านของเขาชาวบ้านเหมือนจะเดินผ่านหน้าบ้านของโทนเข้าไปในป่าใหญ่โทนจึงตะโกนถามไปว่าน้าครับเกิดอะไรขึ้นชาวบ้าน2 คนที่อยู่ท้ายขบวนก็หันมาตอบกับโทนว่าชาวบ้านเจอศพคน3 คนนอนตายอยู่ในป่าลึกเข้าไปประมาณ 3-4 โลคาดว่าน่าจะเป็นพวกโจรเมื่อโทนได้ยินเลยวางมือจากงานหยิบมีดเดินป่าแล้วก็วิ่งตามกลุ่มของชาวบ้านเข้าไปในป่าใหญ่ที่มองเห็นอยู่ข้างหน้านั้นประมาณเกือบชั่วโมงได้ทุกคนก็มาถึงบริเวณที่โจรทั้ง3นอนตายอยู่สภาพศพของทุกคนเหมือนโดนของแหลมคมทิ่มแทง
คนแรกท้องไส้เวอะหวะคนที่สองหน้าอกของมันเหมือนโดนเหยียบทะลุลงไปดูแล้วน่าสยองที่สุดแต่คนที่สามดูน่าจะอเนจอนาถพอสมควรเพราะว่าศพของมันติดอยู่ในเขาของควายตัวใหญ่สีดำสนิทที่นอนตายอยู่ข้างๆกันเมื่อโทนวิ่งมาถึงเขาก็ถึงกับเข่าสุดลงน้ำตาลูกผู้ชายไหลออกมานองสองตาของมันปากก็พูดพร่ำออกมาเบาๆสถานเครือว่าไอ้ดำเพื่อนยากไอ้โทนเอามืออันสั่นเทาเข้าไปจับที่หัวของมันแล้วเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าแล้วไอ้ดำที่อยู่บ้านของเขาล่ะเขาจ้องมองควายตัวที่นอนตายอยู่ข้างหน้าต่อให้สภาพขึ้นอืดกว่านี้เขาก็จำได้ว่ามันคือไอ้ดำเพื่อนยากของเขาอย่างแน่นอนเขานึกอะไรขึ้นมาได้ลุกพรวดพลาดขึ้นมาจนชาวบ้านหลายคนตกใจถอยห่างออกจากไอ้โทนซึ่งตอนนี้เหมือนคนเสียสติไอ้โทนวิ่งย้อนกลับหลังมายังหมู่บ้านมุ่งสู่บ้านของตัวเองทันทีไอ้โทนวิ่งเหมือนคนบ้าเขาไม่หยุดพักเลยเหนื่อยแทบขาดใจแต่เขาก็พยายามฝืนวิ่งอยู่อย่างนั้นไม่นานเขาก็มาถึงบ้านเขาวิ่งไปที่หลังบ้านที่เอาไอ้ดำไปกินหญ้าอยู่เขาคิดอยู่ในใจว่าขอให้เจอไอ้ดำกินหญ้าอยู่ตรงนั้นแต่สิ่งที่เขาเห็นคือความว่างเปล่ามีแต่ทุ่งหญ้าไอ้ดำที่เขาหวังว่าจะเจอไม่มีแม้แต่เงาไอ้โทนนั่งคุกเข่าลงร้องไห้เหนื่อยแทบขาดใจแต่เขาก็ลุกขึ้นแล้ววิ่งกลับเข้าไปในป่าอีกรอบไม่นานเขาก็วิ่งสวนกับชาวบ้านที่กำลังเดินทางกลับเข้าหมู่บ้านแต่ไอ้โทนไม่ได้หยุดถามไถ่ชาวบ้านเขาวิ่งเลยเข้าไปในป่าเขาจะไปหาไอ้ดำที่แม้จะตายไปหลายวันแล้วแต่ก็ยังออกมาไถคราดนาให้เขาจนแล้วเสร็จเมื่อไปถึงร่างที่นอนนิ่งสนิทขึ้นอืดน้อยๆของไอ้ดำตอนนี้เขามองไม่เห็นศพของโจรทั้ง3นั่นแล้วชาวบ้านอาจจะเอาไปฝังหรืออาจจะเอาไปทิ้งลงเขาลงเหวเขาก็ไม่อาจจะรู้ได้ในตอนนี้ด้วยความเหนื่อยอ่อนความคิดในหัวสับสนวุ่นวายไอ้โทนก็ฟุบหน้าหมดสติลงไปนอนพิงร่างของไอ้ดำที่ขึ้นอืดอยู่ทันทีไม่รู้ว่าเวลาล่วงเลยผ่านไปนานแค่ไหนเขารู้สึกตัวขึ้นมาเพราะแดดส่องเข้ามาที่หน้าของเขาโทนลุกขึ้นมานั่งมองซากที่เริ่มจะเหม็นเน่าขึ้นอืดของไอ้ดำแล้วไอ้โทนก็กล่าวขึ้นว่าเพื่อนยากนอนอยู่ตรงนี้นะเนื้อหนังของแกทำบุญให้กับมดแมลงหรือสัตว์อะไรก็แล้วแต่ที่มันต้องการเดี๋ยวข้าจะทำบุญมาให้พูดจบโทนก็เอามือไปจับที่หัวของไอ้ดำเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเขาก็เดินออกมาจากป่าแห่งนั้นด้วยความเศร้าส้อยห่วงหาอาลัยหลายปีผ่านไปบ้านของโทนตอนนี้เต็มไปด้วยหญ้าและเถาวัลย์ขึ้นรกท่วมบ้านเต็มไปหมดเหมือนบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่มานานฉะนั้นถูกแล้วครับมันคือเรือนร้างบ้านร้างโทนได้หายไปจากหมู่บ้าน
ตั้งแต่วันที่เขารู้ว่าไอ้ดำตายเขาไม่ได้กลับมาที่หมู่บ้านนี้อีกเลย3 ปีต่อมาขณะที่ชาวบ้านกำลังทำกับข้าวตอนเช้าเตรียมตัวออกไปท้องไร่ท้องนาอยู่นั้นชาวบ้านที่มีบ้านอยู่ท้ายหมู่บ้านก็มองเห็นพระรูปหนึ่งเดินออกมาจากป่าชาวบ้านคนนั้นตะโกนบอกเมียและลูกสาวตัวน้อย2 คนของเขาให้เตรียมกับข้าวกับปลามาตักบาตรทำบุญเพราะที่หมู่บ้านของเขาไม่มีวัดนานทีปีหนจึงจะมีพระป่าพระธุดงค์ผ่านเข้ามาจึงทำให้เขาและลูกเมียมีความยินดีเป็นอย่างมากเขาตะโกนบอกบ้านใกล้เคียงว่ามีพระมามีพระธุดงค์มาชาวบ้านตะโกนบอกต่อกันไปและก็รีบเตรียมข้าวปลาลงมารวมกันที่ถนนกลางหมู่บ้านถนนกลางหมู่บ้านตอนนี้มากมายคับคั่งไปด้วยชาวบ้านที่แสดงความยินดีที่มีพระป่าพระธุดงค์เดินผ่านมาที่หมู่บ้านของพวกเขาพระธุดงค์รูปนั้นเดินใกล้เข้ามาและเมื่อเข้ามาได้ระยะที่มองกันได้ถนัดชาวบ้านทุกคนก็จ้องมองพระรูปนั้นตาไม่กระพริบร้องอุทานออกมาพร้อมกันว่าโทนพระโทนชาวบ้านยิ่งมีความยินดียิ่งขึ้นไปอีกเพราะพระที่พวกเขาเห็นอยู่ข้างหน้าคือพระโทนชายหนุ่มที่หายไปจากหมู่บ้านอย่างไร้ร่องรอย3 ปีก่อนจนชาวบ้านคิดว่าโทนตายแล้วแต่ที่อยู่ข้างหน้าของเขาตอนนี้คือพระโทนผู้ที่อยู่ในการสำรวมจีวรเก่าคร่ำคร่าผิวหน้าผ่องใสเหมือนผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์มีความสุขในธรรมะเมื่อรับบิณฑบาตจากชาวบ้านซึ่งข้าวปลาที่ได้จนจะล้นบาตรหลายคนบอกให้ใส่กันแต่น้อยๆเพราะเดี๋ยวบาตรจะเต็มก่อนที่คนข้างหลังจะได้ใส่เมื่อรับบิณฑบาตจากชาวบ้านกันทุกคนแล้วพระโทนก็ให้ศีลให้พรด้วยน้ำเสียงอันเปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณาเมื่อให้พรจบชาวบ้านทุกคนก็สาธุขึ้น3 ครั้งอย่างพร้อมเพรียงกันเมื่อให้พรชาวบ้านจบแล้วพระโทนก็หันหลังก้าวเดินมุ่งหน้าไปทางที่ออกมาทันทีชาวบ้านคนหนึ่งก็กล่าวขึ้นว่าพระคุณเจ้าพักอยู่ที่ไหนนิมนต์อยู่ที่หมู่บ้านนี้จะได้หรือไม่พระโทนหยุดยืนก้มหน้าตอบแบบไม่ได้หันหน้ามามองคนถามว่าอาตมาพักอยู่ในป่าและจะเดินจาริกธุดงค์ต่อไปทางเขาใหญ่ฟากโน้นพูดจบก็เหมือนจะก้าวขาเดินต่อไปแต่แล้วชาวบ้านอีกคนก็พูดขึ้นอีกว่านิมนต์อยู่ที่นี่อีกสัก7 วันจะได้ไหมขอรับพระโทนเงยหน้าขึ้นมองหน้าชาวบ้านคนนั้นแล้วก็ยิ้มเหมือนกับว่าท่านรับนิมนต์นี้พระโทนเดินก้าวเท้าไปป่าทางที่ออกมาชาวบ้านมองตามด้วยความศรัทธาก่อนที่พระโทนจะถึงป่าใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าทุกคนก็ต้องอุทานออกมาเกือบพร้อมกันว่าคุณพระคุณเจ้าช่วยเมื่อทุกคนเห็นว่าข้างหลังของพระโทนมีควายตัวใหญ่ดำสนิทเดินตามหลังพระโทนเข้าไปในป่านั้นก่อนที่จะลับหายไปจากสายตาของทุกคน